การล่องเรือพร้อมกับดินเนอร์อาหารไม่งั้นแบบนี้นะร้านอาหารนี่แบบว่าโรงแรมระดับ5 ดาวนี่แซกโซโฟนครับบรรยากาศชิลมากและต้องบอกว่าเป็นที่เดียวในโลกในการล่องเรือคล้ายๆกับภัตตาคารล่องตามแม่น้ำเจ้าพระยาดูสิวิวเปลี่ยนทุกวินาทีเลยครับ